Speed up Windows 10 เร่งคอมให้เร็วแรงทันใจใครๆก็ทำได้ทั้ง Windows 7 8 10มีวิธียังไงคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับสวัสดีครับสวัสดีไปยังนะครับผู้ติดตามช่อง Handyman หรือว่าช่องช่างประจำบ้านของเราทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับเก่งคอมหรือไม่เก่งคอมนะครับถ้าทำตามวิธีนี้นะครับรับรองว่าทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ของท่านให้เร็วและแรงขึ้นทันใจได้แน่นอนนะครับมีวิธีอยู่ไม่กี่วิธีครับเพียงเข้าไปลบไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ดังต่อไปนี้ครับมันก็จะช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยทำงานได้ performance ที่ดีขึ้นทันทีครับวิธีแรกครับเรียกว่าสั้นนิดเดียวนะครับวิธีง่ายครับแค่ก๊อปตัวนี้ไปวางในช่องค้นหานะครับแล้วก็เข้าไปลบไฟล์ในโฟลเดอร์นั้นก็จบครับ ไปดูแบบที่2ครับนอกจากจะลบในช่อง temporary file ชั่วคราวแล้วก็ไปลบในช่องนี้ด้วยนะครับและช่องที่3ครับช่องที่4ครับเปิดให้ดูหมดเลยวันนี้เราจะทำอยู่4อย่างนี้นะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำให้ดูสดๆกันเลยสเต็ปแรกครับ copy ข้อความนี้นะครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับมาวางตรงที่ช่องค้นหาของ Windows ตัวนี้ครับวางลงไปแล้วครับวางเสร็จกด Enter ครับก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับหน้าต่างแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าในหน้าต่างนี้มีขยะอยู่เยอะมากเลยครับซึ่งเป็นขยะชั่วคราวที่นะครับไม่ได้ใช้แล้วครับไม่จำเป็นนะครับเราสามารถลบทิ้งได้นะครับว้าวอันเราก็กด Ctrl A เลยครับเลือกทุกไฟล์ที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็กด Shift Delete ครับทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็กด Yes ครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับมีบางไฟล์ที่ยังลบไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับติ๊กบล็อกตัวนี้แล้วก็กด Skip เลยครับปริ้งเห็นไหมครับจากหลายๆไฟล์เหลือแค่2ไฟล์เนี่ยขยะน้อยลงแล้วครับแล้วก็กากบาททิ้งไปเลยครับอันนี้ไปสู่สเต็ปที่2ครับสเต็ปนี้ก็ Copy มาเหมือนเดิมนะครับCopy มานะครับวางลงไปเหมือนเดิมครับในช่องค้นหากด Enter เหมือนเดิมครับก็จะเจอหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับซึ่งมีขยะอยู่เยอะเหมือนกันนะครับใครยิ่งใช้คอมเป็นแรมเดือนแรมปีไม่เคยทำความสะอาดแบบนี้เลยเนี่ยจะยิ่งเพราะว่าขยะเยอะมากนะครับเวลาลบก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับแต่ไม่นานมากนะครับกด Ctrl A เลยครับกด Shift Delete เลยครับตอบ Yes ครับว่าคุณจะลบได้ไหมกด Continue ครับเพื่อเป็นการยืนยันคอนเฟิร์มนะครับว่าเราจะลบนะครับถ้าเป็นแบบนี้มีบางไฟล์ที่ลบไม่ได้ก็ติ๊กอีกทีนึงครับแล้วกด skip ครับจบครับจะเหลือแค่บางไฟล์เท่านั้นที่ไม่สามารถลบได้ก็ไม่เป็นไรครับหรือจะลองให้แน่ใจอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับกด Ctrl A กด Shift Delete อีกครั้งหนึ่งแล้วกด Yes ยืนยันแล้วเช็คบล็อกตรงนี้แล้วก็ skip อีกทีหนึ่งลบได้ไหมเหลือเท่านี้นะครับไม่เป็นไรครับได้แค่นี้ก็แค่นี้ครับต่อไปสเต็ปที่3ครับ Copy มาเลยแล้วก็มาช่องค้นหาแล้วก็กดวางลงไปแล้วก็กด Enter อีกทีนึงนะครับมาอีกแล้วครับขยะเยอะเลยครับในหน้าต่างนี้โอ้โหนะครับกด Ctrl A ครับเลือกทั้งหมดกด Shift Delete ครับเอาละครับเมื่อกด Shift Delete เสร็จแล้วนะครับคำถามก็จะถามเพื่อให้เรานะครับยืนยันความมั่นใจว่าจะลบหรือเปล่านะครับมันถามว่าอะไรเนี่ยนะครับถามว่า Are you sure you want to permanently delete these 8 items มั่นใจว่าจะลบ8ไอเทมนี้ไหมอย่างเราก็ yes อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ yes มันไม่ยอมให้ลบอีกนะครับติ๊กบล็อกไปเลยนะครับแล้วก็ตบสกิปไปเลยเหลือแค่2แล้วนะครับตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมอันนี้มันน้อยจังนะครับคือผมลบประจำนะครับมันเลยเหลือไฟล์น้อยมากนะครับมันไม่เหลืออะไรจะให้ลบแล้วนะครับแต่ถ้าท่านใดนะครับแรมเดือนแรมปีไม่เคยทำเลยนะครับมันจะเยอะมากแล้วจะใช้เวลาลบสักพักหนึ่งนะครับพอเสร็จแล้วก็กดกากบาททิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลยนะครับหลังจากนั้นก็ไปสเต็ปที่4ครับนี่นะครับ Copy แล้วก็วางนะครับ Copy แล้วก็ Ctrl V วางลงไปเลยครับกด Enter ครับอันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าท่านมีท่านก็กด Ctrl A แล้วก็กด Shift Delete นะครับแล้วก็กด Yes เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับผมลบอยู่บ่อยๆมันเลยไม่เหลืออะไรให้ลบแล้วนะครับ
แล้วก็กดทิ้งไปนะครับทำให้ครบทั้ง4สเต็ป4วิธีนี้นะครับรับรองว่าขยะในคอมพิวเตอร์ของท่านในไดซีเนี่ยจะหายไปเยอะเลยนะครับเห็นว่าพื้นที่มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เอาละครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้เป็นพาร์ท 1 นะครับเป็น4วิธีแรกนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับลองติดตามนะครับจะมีอีกหลายวิธีนะครับที่จะมาเสริมให้คอมพิวเตอร์ของท่านดีขึ้นนะครับคลิปนี้นะครับกว่าจะยาวเกินไปนะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ